Moscato. Yeah. That's my shit, that's my weed. Do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't afraid. Just like that, come my way. That's my shit, that's my weed. Do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't afraid. Just like that, come my way. Yeah, I said do that, baby, all night long. And I'ma turn off all my phones. You know I hate it when I'm left on red. But they make it all up in the bed and it take me out dining on none but the best. He got off-white on right, damn he could dress. Making plans from the east, making bands in the west. Rockstar, black beetle type, bands on his bread. สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับมาอยู่กับผมรุในช่อง Have a Nice Day ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เรายังคงอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับและทริปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปขึ้นเรือยอชต์ดูพระอาทิตย์ตกในจุดที่สวยที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือแหลมพรหมเทพโดยราคา999 บาทครับใช่ครับเรียนไปเลยค่ะเรียนไปเลยค่ะคือตอนนี้มีป้า3คนที่ใส่ชุดเหมือนกันแล้วคือไม่รู้ว่าใครเป็นคนโบกคนแรกคืองงไปหมดแล้วป้าทำไงครับก็กำลังจะไปเช็คอินขึ้นเรือที่นิกรมารีนนะครับอากาศเป็นยังไงคะอากาศก็ร้อนใช้ได้เลยแต่ว่าแต่แดดไม่เปรี้ยงเนาะแดดก็ไม่ร้อนมากเพราะว่าเมื่อวานฝนตกครึ้มๆแต่ก็โอเคโชคดีนะครับ A few minutes later แต่เริ่มร้อนแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้วแสบตาแล้วว่ะครีมกันแดดเราเอามาพร้อมโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นไงคุณพี่ครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางประมาณบ่ายโมงนะครับถ้าเกิดคุณพี่อยากจะซื้อไวน์หรือแชมเปญอะไรก็สามารถซื้อไปแช่ในเรือได้เลยโอเคตอนดูตัวที่ตกแล้วทีนี้ถ้าเกิดคุณพี่ไม่ไปไหนแล้วคุณพี่โอเคเรียบร้อยแล้วสามารถนั่งรอด้านบนได้เลยครับผมประมาณบ่ายโมงเดี๋ยวผมจะไปเรียกนะครับได้โอเคผมชื่อไกด์เดียวครับวันนี้ผมพาพี่ไปเที่ยวโอเคได้ครับพี่เดียวครับพี่เดียวแนะนำนิดนึงพี่วันนี้เจออะไรครับครับสวัสดีครับวันนี้ไปกับไกด์ที่หล่อที่สุดในย่านนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปออนทัวร์นะครับโอเคก็เต็มตัวนะครับโอเคขอบคุณครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปนั่งพักรอเวลาขึ้นเรือเครื่องดื่มเอาไหมแล้วแต่เอาไหมรอขึ้นเรือก็ทางไกด์เขาแนะนำว่าถ้าใครอยากดื่มเครื่องดื่มอะไรนะครับก็สามารถไปซื้อได้นะครับแล้วก็เลยกลัวคอแห้งนะครับก็เลยจัดมา3 ขวดนะครับเบาๆ Hey, feeling good like I should. When in dark, I walk around the neighborhood. Feeling blessed, never stressed. Got that sunshine on my Sunday best. Yeah, hey, every day can be a better day despite the challenge. All you gotta do is leave it better than you found it. It's gonna get difficult to stand, but hold your balance. I just say whatever, cause there is. ตอนนี้เราอยู่ตรงท่าเรือนะครับแล้วก็กำลังจะเดินไปขึ้นเรือน้ำใสมากน้ำใสมากอุ้ยนี่อุ้ยตรงนี้โอ้ my god มีฝูงปลาด้วยเหมือนสระว่ายน้ำเลยอ่ะใช่แล้วก็ถือกระเป๋ากับเสบียงก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือแล้วก็จะไปเกาะเฮนะครับแล้วก็จะไปทำกิจกรรมที่เกาะเฮแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยไฮไลท์ก็คือเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพนะครับและนี่ก็เป็นเรือที่เราจะขึ้นนะครับว้าวอันนี้เราใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหน้าเรือแล้วก็ไปฟังบรีฟนิดนึงเอาละครับและตอนนี้เราก็กำลังเดินทางจากท่าเรืออ่าวฉลองไปยังเกาะเฮนะครับซึ่งใช้เวลาเพียง40 นาทีเท่านั้นเองครับ Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? เมื่อมาถึงด้านหลังของเกาะเฮนะครับก็จะเป็นจุดที่เราสามารถลงเล่นน้ำดูปะการังได้ครับ Oh, don't you worry
I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. สมองขนาดใหญ่อยู่ใต้ท้องทะเล แต่ สนุกมากเลย คนที่พาไปเขาเก่งมากห่วงยาง1 ห่วง แบกคน4 คน ใช่ สนุกมาก เขาเก่งมากอะเขาลากไปแบบไม่เหนื่อยอะ เดี๋ยวเรากำลังจะนั่งเรือไปหน้าหาดครับเกาะเฮแล้วก็เราจะทำกิจกรรมกันจะมีพาราเซลลิงที่แบบเป็นล่มแล้วก็เรือลากไป แล้วก็มีพายเรือใสๆมีบานาน่าโบ๊ท ถ้าเรือใส่นี่คือใครยักษ์ ประมาณนั้น ตอนนี้กำลังลงจากเรือนะครับ ไปเกาะเฮกัน I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. เกาะเฮก็ถือเป็นอีกหนึ่งเกาะนะครับที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากๆเพราะว่าเป็นเกาะที่อยู่ไม่ไกลครับเดินทางไม่นาน แล้วก็ที่นี่ครับมีกิจกรรมให้เราเล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพาราเซลลิงคายักใสนะครับแล้วก็บานาน่าโบ๊ทซึ่งสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่เกาะได้เลยนะครับ At my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. และมาถึงไฮไลท์ของเราในวันนี้ครับนั่นก็คือนั่งเรือยอชต์ชมพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ดูพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับ และตอนนี้ด้านหลังเราก็คือแหลมพรหมเทพซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดภูเก็ตนะครับ It's you I had on my mind. Got a one-way ticket, got a place but ain't gonna miss it, baby. No more short visits, long as you're there, I'm waiting. Girl, I can't wait until you're mine. 'Cause when I see you, perfection's reality now my reach. อันนี้พระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพนะครับ คิดว่ามีคนถ่ายรูป พระอาทิตย์ลาออกไปแล้วเพราะว่าตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ เรากำลังเตรียมตัวโดนฝน ฝนตกแล้วก็เรากำลังนั่งเรือกลับนะครับแต่ว่าบรรยากาศดีมากคือนั่งอยู่บนเรือยอชต์แล้วก็อยู่บนกลางทะเลอันดามันแบบมันจะมีอะไรดีกว่านี้ไม่มีแล้วอ่ะแบบดีมากๆอ่ะอยากให้ทุกคนมามากๆเลย ทริปนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่เราประทับใจนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาลองทำอะไรแบบนี้ครับทั้งหมดเนี้ย999 บาทแล้วพบกัน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆ Have a nice day ครับ